ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองก่อนจะลงจากบนรถโดยตรวจสอบสิ่งของสำหรับของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสำหรับของท่านขึ้นไปสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยเลยครับ ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากบนรถโดยตรวจสอบสิ่งของสำหรับของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสำหรับของท่านขึ้นไปสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยนะครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดไปดูโดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีลาดพร้าวนะครับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทลุงขอบคุณครับป้ายหยุดรถบ้านถูกชาสถานีเดินจรดของครับyang nah tu bibit deh. Bibit dia dia bagi bangkai dia kan.
ท่านบริษัทโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถที่นำขบวนเข้าสู่สถานีทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถ2 ทีมที่455และส่งบริษัทต้นทางสถานีนครศรีธรรมราชโดยทางสถานียะลาผู้ใดที่ของตนเดินทางบนขบวนรถนี้โดยทางของสำนักงานเราใช้การเดินทางได้และเดินทางได้การเดินตัวโดยสารที่ตรงตัวได้นำต้นทาง ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากบนรถโดยทดสอบสิ่งของสำหรับของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องทุกต้นนะครับการเดินทางกับขบวนรถนี้โดยนำสิ่งของสำหรับของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพระทางอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจึงรับส่ง ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองก่อนจะลงจากบนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องทุกต้นด้วยครับท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้ตรวจนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถ
ให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านศูนย์ซาสถานีแหลมตะโนดขอบคุณครับที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นายติดต่อมานำลงให้ถูกต้องทุกส่วนนะครับท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โยนนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยเลยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วถือรถส่งผู้โดยสารที่สถานีแหลมตะโนดขอบคุณครับ